เจ้ามีพลังมากเกินกว่าที่ข้าคิดไว้กฤตมนตราที่ท่านให้ข้าทำอะไรนางไม่ได้เลยคืนนี้จันทร์เต็มดวงอำนาจมืดมนจันทร์หนุนนำอำนาจของแม่เจ้าก็ทวีความรุนแรงขึ้นด้วยเช่นกันอย่างนี้นี่เองแม่เจ้าเลยเข้าถึงตัวพ่อเจ้าเร็วนักแม่เจ้าโสดายาเฝ้ารอเวลานี้เป็นเวลานานวันที่อดีตไหลย้อนสู่ปัจจุบันเราไม่สามารถใช้มนต์ปิดผนึกได้อีกต่อไปแล้วข้ารู้และถึงทำได้ข้าก็ไม่อยากทำเรื่องราวระหว่างข้าและแม่เจ้าต้องสิ้นสุดลงสักทีไม่เป็นข้าตายก็ต้องเป็นแม่เจ้าที่สิ้นพ่อเจ้าถ้าอาจจะเป็นเอามากนะเนี่ยใครคือพ่อเจ้าแอป CS3 Plus ดูสดและย้อนหลังฟรีได้ที่แรกดาวน์โหลดเลย ไม่อยากพลาดละครสนุกกด subscribe ไปไว้นะคะ